วันนี้จะมารีวิวที่พักนะคะ Sea Star Resort and Forest นะคะ อันดับแรกนะคะเราจะเข้าไปจุดเช็คอินก่อนนะคะ เขาก็จะมีเวลคัมดิ้งให้เรา โอ้โห เป็นการต้อนรับลูกค้าที่โอเคเลยค่ะ ก็จะมีขนมเค้กให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็เข้าที่พักได้เลยค่ะ เขาก็จะมีบริการรถรับส่งนะคะ เป็นรถกอล์ฟรับส่งแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะขี้เกียจเดินนะคะ แบบนี้เขาก็มีให้บริการค่ะวันนี้จะเข้าพักนะคะเป็นห้องราคาอยู่ที่ 1,999 บาทนะคะจะเป็นห้องราคาโปรโมชั่นนะคะแต่ว่าพอมาถึงนะคะก็จะเป็นห้องเตียงแบบนี้นะคะประมาณ6ฟุตเนาะก็จะนอนได้ประมาณ3คนมีเฟวามีพ่อแล้วก็มีแม่นะคะแต่ว่าพี่โฟกนะคะเขาก็จะให้ซื้อเตียงเสริมเพิ่มนะคะปกติเตียงเสริมแบบนี้นะคะเขาก็จะคิดในราคาเพิ่ม 1,000 บาทค่ะพร้อมอุปกรณ์มินิบาร์ของใช้ต่างๆด้วยค่ะบริเวณห้องพักก็ข้างหลังก็จะเป็นจุดสวนชมวิวได้ดีเลยค่ะห้องก็ขนาดประมาณนี้นะคะโอเคเลยค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเราเช็คอินเรียบร้อยนะคะถ้าใครเช็คอินหลังประมาณ4 โมงเย็นนะคะก็จะได้เล่นของเล่นฟรีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านบอลหรือว่าบ้านลมนะคะหรือว่าจะเป็นตรงจุดบริเวณที่ภายในเครื่องบินนะคะแต่ว่าเรามานี่ก็ดึกแล้วนะคะก็เลยไม่ได้ขึ้นไปบนเครื่องนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะขึ้นไปบนเครื่องอีกทีค่ะทางรีสอร์ทเขาก็จะมีบัตรนะคะให้ขับรถฟรีได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าที่พักนะคะแต่สำหรับคนไหนนะคะที่จะมาเที่ยวเฉยๆไม่เข้าที่พักนะคะเขาก็จะมีบัตรจำหน่ายอยู่ที่200 บาทค่ะ200 บาทก็คือขึ้นเครื่องแล้วก็สามารถแลกอาหารเครื่องดื่มได้เลยค่ะแล้วก็สามารถเล่นของเล่นภายในโซนที่เขาจัดให้เล่นได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นบริการขับรถก็ต้องจ่ายชำระเงินเพิ่มค่ะแต่ว่าสำหรับคนไหนที่เข้าพักนะคะเขาก็จะมีให้นะคะเป็นบัตรขับรถฟรีนะคะสามารถขึ้นไปที่เครื่องบินได้ฟรีค่ะแต่จะไม่มีบัตรที่สามารถเข้าไปแลกเครื่องดื่มและเค้กได้นะคะแต่สำหรับใครที่อยากได้นะคะก็หลังจากนี้ก็ทานอาหารที่รีสอร์ทของเขานะคะเขาก็จะมีให้นะคะทานครบ 1,000 บาทก็จะมีคูปองนะให้ขึ้นไปแลกขนมบนเครื่องได้ฟรีเลยค่ะอันนี้คือเป็นที่นอนเด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ประทับใจที่สุดในที่พักนะคะก็จะเป็นห้องน้ำเนาะชักโครกเลยค่ะชักโครกก็เป็นแบบระบบเซ็นเซอร์นะคะแถมไม่ใช่เซ็นเซอร์อย่างเดียวนะคะบริเวณรอบฝาชักโครกนะคะก็จะมีอุณหภูมิที่เขาฆ่าเชื้อไว้ก็จะออกเป็นอุณหภูมิอุ่นๆร้อนๆนิดนึงค่ะนี้คือชอบมากเลยค่ะพอเข้าที่พักแล้วก็พักได้สักพักนะคะเราก็จะไปทานอาหารกันค่ะช่วงเย็นเขาจะมีร้านอาหารนะคะรีสอร์ทให้เราเข้าไปทานอาหารได้เลยนะคะบริเวณรีสอร์ทก็จะปิดประมาณ3 ทุ่มค่ะทานอาหารเสร็จนะคะเราก็จะเดินกลับที่พักนะคะส่วนท่านไหนที่สะดวกเรียกรถบริการเขาก็มีให้บริการกลับที่พักนะคะบรรยากาศช่วงเช้าดีมากเลยค่ะหลับปุ๋ยกันทุกคนเลยค่ะบรรยากาศดีฝนตกปล่อยๆนะคะแต่ว่าช่วงสายๆมาบรรยากาศก็ไม่มีฝนแล้วค่ะเช้าๆนะคะเหมาะแก่การเดินชมวิวนะคะในสวนนะคะก็หลายคนเห็นสอบถามเข้ามาว่าอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินค่ะช่วงเช้าเสร็จแล้วเราก็บอกให้เด็กๆเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวไปทานข้าวเช้ากันค่ะอาหารเช้านะคะทางโรงแรมก็จัดเตรียมไว้ให้เรานะคะเป็นเซอร์วิสของโรงแรมค่ะอาหารเช้าก็จะเปิดอยู่ที่ประมาณ7 โมงถึง 10 โมงเลยค่ะเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวไปทานข้าวกันค่ะสำหรับใครนะคะที่มีลูกๆนะคะก็พามาถือว่าคุ้มมากเลยค่ะจัดโซนให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยออกจากที่พักนะคะเราก็จะไปทานอาหารกันค่ะวันนี้ก็จะมีเมนูนะคะเป็นเยอะแยะมากมายนะคะก็อาทิเช่นนะคะก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะหรือเป็นอาหารเช้าขนมปังปิ้งนะคะเป็นซาลาเปานึ่งนะคะแล้วก็ฟักทองนึ่งนะคะก็ในโซนของอาหารนะคะก็จะมีนะคะอาหารคาวอาหารหวานเต็มไปหมดเลยซูชิให้เราทานด้วยนะคะเลือกได้เลยค่ะแล้วก็สลัดนะคะเป็นสลัดต่างๆนะคะเราสามารถเลือกน้ำสลัดได้เลยและนี่ก็จะเป็นอาหารวันนี้นะคะก็จะมีไก่ผัดนะคะเม็ดมะม่วงนะคะแล้วก็จะเป็นแกงใบชะพูเนื้อปูนะคะแล้วก็ข้าวผัดปูเนาะถ้าใครที่ยังไม่ทานอาหารเช้าก็จะมีข้าวต้มร้อนๆนะคะแล้วก็ซุปมะระให้ทานค่ะส่วนในเรื่องเครื่องดื่มก็ครบครันเลยค่ะอันนี้เฟบาก็จะกินข้าวอบกุนเชียงนะคะธัญพืชเนาะแล้วก็มีฟักทองนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็นแซนด์วิชเล็กๆครับแซนด์วิชมินิเนาะส่วนพี่โฟก็ชอบนะคะเป็นข้าวอบกุนเชียงนะคะแล้วก็มีไข่ข้นแล้วก็ไข่ดาวน้ำนะคะเขาก็เอาใจเด็กๆนะคะก็จะ